พวกเราจะเป็นนักขายรถ EV ไฟฟ้าโนหนึ่งให้ได้ฝนตกมึงก็ต้องไปแดดร้อนมึงก็ต้องไปส่งให้ได้รถจะยางรั่วมึงก็ต้องเอาไปขายให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้มึงได้ขายและกูเชื่อว่าพวกมึงทุกคนทำได้กูทำได้พวกมึงก็ต้องทำได้เฮ้ย EVX จะไม่ได้ขายแค่รถแต่พวกเราจะขายความพิเศษให้กับลูกค้าเว้ยไอ้เล็กกับขวัญมึงไปขายให้ที่บ้านเลยได้ครับส่วนไอ้ดิวกับเป้มึงไปขายแถวประตูไซครับผมส่วนมึงไอ้ดินไปขายหน้าวัดสีเมืองไปขายที่ไหนนะคะครับหน้าวัดสีเมืองเผื่อมีคนทำบุญมีตังค์เยอะๆมาเห็นเขาจะได้ซื้อไปถวายหลวงพ่อได้ครับเรามาทำให้ EVX กลายเป็นโนหนึ่งของการขายรถไฟฟ้าดีกว่าเว้ย EVX